รัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอความเจริญในธรรมจงพึงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีกลุ่มวิปัสสนาทุกท่านวันนี้อาตมาได้กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงกับวันที่21เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2568ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันจันทร์แรม11ค่ำเดือน8ปีมะเสงก็เข้าพรรษามาได้แล้ว10กว่าวันซึ่งเป็นเทศกาลที่พระภิกษุจะต้องอยู่จำพรรษาณที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลา3เดือนหรือว่า90วันเป็นการให้สัจจะกับตัวเองซึ่งประวัติของการเข้าพรรษาญาติโยมก็คงเคยได้ยินได้ฟังแล้วสมัยก่อนไม่มีการบัญญัติการเข้าพรรษาไม่ว่าฤดูไหนพระภิกษุก็จะจาริกไปสอนธรรมเดินทางไปตลอดถึงเวลาฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่ชาวบ้านเพาะปลูกข้าวเพาะปลูกพืชต่างๆโดยเฉพาะข้าวก็ทำให้การเดินทางของภิกษุบางทีก็ไปเหยียบย่ำทำให้พืชวัชพืชหรือว่าพืชต่างๆของที่ชาวบ้านปลูกทำให้เกิดความเสียหายก็เลยนำเรื่องไปทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางทีก็ตำหนิว่าปกติแม้ศาสนาอื่นเนี่ยถึงฤดูฝนนี่เขาจะไม่เดินทางไปไหนหรือแม้แต่สัตว์บางชนิดก็มีการจำเลขจำศีลอย่างกบนี่หรืออย่างสัตว์บางอย่างที่ถึงฤดูที่เขาจะไม่เดินทางเขาก็ไม่ออกหากินเขาก็จะต้องมีการพักแต่ทำไมสาวกของสมณะโคดมนี่เดินเพ่นพ่านไปเหยียบย่ำทำให้ต้นกล้าหรือหรือพืชต่างๆของชาวบ้านได้รับความเสียหายพระองค์ก็เลยเอามูลเหตุนี้บัญญัติตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8จนถึงวันแรม1ค่ำเดือน11ซึ่งเป็นเวลา90วันมีพระบัญญัติไม่ให้พระภิกษุได้เดินทางจาริกไปในที่ต่างๆแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปก็สามารถที่จะเรียกว่าสัตตหะกรณียะก็คือบอกกล่าวกับพระภิกษุในวัดว่าจะไปทำธุระหรือจะไปทำเหตุที่มันเกิดขึ้นให้มันระงับลงยกตัวอย่างเช่นมีพายุพัดทำให้วัดได้รับการเสียหายถ้าภิกษุรูปนั้นเป็นในช่างก็สามารถที่จะทำพิธีเรียกว่าสัตตหะไปช่วยเหลือดูแลไปก่อสร้างวัดที่ได้รับความเสียหายจากพายุอย่างนี้เป็นต้นหรือในกรณีที่มีญาติโยมนิมนต์ไปต่างที่ไม่สามารถที่จะกลับในวันนั้นได้ก็สามารถที่จะทำพิธีเรียกว่าสัตตหะไปโปรดญาติโยมไปเทศน์ไปรับกิจนิมนต์อันนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าเพื่อนสหธรรมิกต่างวัดซึ่งอยู่ไกลกันจะกษันที่จะศึกกษันที่จะลาสิกขาก็สามารถที่จะเดินทางไประงับไปเกลี้ยกล่อมไม่ให้เพื่อนภิกษุได้ลาสิกขาหรือบิดามารดาเจ็บป่วยไม่สามารถที่จะเดินทางในวันเดียวได้ก็สามารถที่จะทำสัตตหกรณียะได้หรือพระอุปัชฌาย์อาจารย์เกิดอาพาธก็สามารถทำได้เรียกว่ากิจของสงฆ์เนี่ยสามารถที่จะทำพิธีสัตตหะไปได้แต่ก็ไปครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน6ราตรี6ราตรีหรือว่า7วันคือราตรีที่7จะต้องกลับมารับอรุณที่วัด
ถ้าได้อธิษฐานที่ใดที่หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้อรุณหรือว่าสว่างก็ไม่สามารถที่จะออกจากเขตวัดได้นะจนกว่าจะได้อรุณหรือในกรณีที่ยังอรุณยังไม่ถึงเช่นเราจำเป็นจะต้องไปเยี่ยมโยมเอ่อที่โรงพยาบาลเที่ยงคืนหรือว่า5 ทุ่มอย่างโรงพยาบาลไกรเสริฐเนี่ยอาตมาก็เคยไปได้รับนิมนต์ให้ไปสวดมนต์ให้โยมฟังตอน5 ทุ่มพอโยมใกล้จะเสียชีวิตนะก็ต้องกลับมาให้ทันก่อนที่อรุณจะขึ้นอาจจะกลับมาตี 1ตี 2ก็ได้ตี 3ก็ยังได้อยู่เพราะว่ายังไม่สว่างแต่ถ้ากลับมาไปสว่างนอกวัดเนี่ยถือว่าพรรษาขาดพรรษาขาดนี่เพราะพุทธองค์ก็ปรับอาบัติเป็นอาบัติทุกกฎหรือว่าพระภิกษุรูปใดไม่ได้ภาวนาเข้าพรรษาก็ปรับอาบัติปรับอาบัติดังนั้นในพรรษาบางทีจะเห็นพระไปที่โน่นไปที่นี่ออกนอกวัดไปก็ไปได้นะคือสามารถไปได้สมัยก่อนที่อาตมาอยู่เมืองไทยในพรรษาก็มีคณะครูได้ที่อยู่กันต่างอำเภอเนี่ยไปไปอบรมเด็กก็2 คืน 3 วันหรือบางโรงเรียนก็3 คืน 4 วันก็สัตตหะไปนี่ชาวบ้านก็ไม่รู้บอกผู้พระมาจากไหนตอนนั้นครูก็จัดให้นอนที่โรงเรียนให้จำวัดที่โรงเรียนประมาณ4-5 รูปเพราะว่ามันอยู่ไกลวัดปรากฏว่าชาวบ้านก็โจทย์ขานหาว่าพระนี่แหกพรรษามายังไงมาอยู่อะไรที่โรงเรียนมาอบรมเด็กซึ่งไม่มีความเข้าใจว่าในพระวินัยสามารถที่จะไปได้แต่ว่าไปได้ไม่เกิน6 ราตรีก็6 คืนนั่นเองคืนราตรีที่7หรือว่าคืนที่7ต้องกลับมารับอรุณที่วัดนะนี่ก็ทำความเข้าใจนี่การเข้าพรรษาก็เป็นการอธิษฐานว่าในภายใน3 เดือนนี้จะอยู่จำพรรษานะที่นี้จะไม่ไปไหนจะไม่ค้างคืนที่อื่นนอกจากมีเหตุจำเป็นก็สามารถทำได้นะก็ทำความเข้าใจกับญาติโยมนี่ญาติโยมก็อาจจะตั้งสัจจะอธิษฐานอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นบางท่านที่ชอบดื่มก็ตั้งอธิษฐานว่าภายในสามเดือนนี้ในพรรษามีความตั้งใจว่าจะไม่ดื่มจึงมีโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาอย่างที่เคยเกิดขึ้นที่เมืองไทยหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ใน3 เดือนนี้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้เป็นการให้สัญญากับตัวเองแล้วก็ทุกวันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้รับฟังข่าวจากพระซึ่งเป็นเรื่องน่าเวทนาไม่รู้ว่าเกิดวิกฤตศรัทธาอะไรขึ้นมาก็การประพฤติตัวของพระก็อาจมันไม่เหมาะสมที่พวกเราจะไปกราบไปไหว้อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนะพยายามฝึกไม่ติดในตัวบุคคลถ้าติดในตัวบุคคลแล้วเกิดบุคคลนั้นที่เราศรัทธาที่เราเลื่อมใสไปทำผิดก็จะท้อแท้เกี่ยวกับศาสนาไปเลยบางคนอาจจะไม่เข้าวัดเราจะเห็นว่าถ้าเราดูคลิปดูอะไรก็ตามเนี่ยเวลามีคอมเมนต์เนี่ยบางคนบอกไม่ทำแล้วไม่กราบแล้วคือพูดเสียหายเราในฐานะที่เป็นพระด้วยกันก็รู้สึกหดหู่สลดใจกับที่เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของตัวบุคคลศาสนาก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าพระจะทำผิดทำถูกนะหลักคำสอนก็คงเหมือนเดิมศีล 5ก็คงเป็นศีล 5อริยสัจ 4ก็เป็นอริยสัจ 4ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าเป็นตัวบุคคลเท่านั้นเองนะขอให้โยมทำความเข้าใจหนักแน่นในเรื่องของศรัทธาในพระรัตนตรัยซึ่งในพระรัตนตรัยประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในหนึ่งในรัตนะก็หมายถึงพระสงฆ์ที่ได้สำเร็จอย่างน้อยเป็นโสดาบันขึ้นไปที่เรียกว่าอริยสงฆ์อย่างอาตมาหรือว่าพระภิกษุทั่วไปนี่เรียกว่าสมุติสงฆ์ยังไม่นับยังไม่นับเข้าในรัตนะที่เรากล่าวถึงรัตนะที่เรากล่าวถึงหมายถึงอริยะ
พระภิกษุที่ได้บรรลุเป็นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปซึ่งจะรวมอยู่ในนั้นอย่างอาตมานี่หรือว่าพระภิกษุทั่วๆไปตามวัดต่างๆที่ยังไม่ได้บรรลุโสดาบันเนี่ยก็จะไม่นับในถือว่าไม่นับอยู่ในรัตนะสังฆรัตนะเพราะสังฆรัตนะได้หมายถึงผู้ที่บรรลุเป็นอริยบุคคลสี่จำพวกนะสี่จำพวกตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเพราะนั้นบางคนมีความเข้าใจว่าพระภิกษุโกนผมหัวโล้นแล้วก็ห่มผ้าแล้วจะได้หมดกิเลสเลยมันไม่ใช่ถ้าเรายังไม่ปฏิบัติไม่มีทางที่จะหมดได้อาจจะบวชมาเป็น100 ปี1,000 ปีมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เราจะเห็นว่าเป็นพระจะมียศเป็นพระครูจะเป็นเจ้าคุณไม่ว่าจะเป็นชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมหรือจะเป็นชั้นไหนก็ตามเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเครื่องป้องกันที่จะไม่ให้เราทำความชั่วได้ตราบใดถ้าเรายังไม่บรรลุธรรมเป็นอย่างน้อยโสดาบันหรือมีฌานมีอะไรแล้วเนี่ยนะเราก็มีโอกาสที่จะไปตกอบายอยู่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเครื่องป้องกันได้ สิ่งที่ป้องกันไม่ให้ตกอบายถ้าแบบชั่วครั้งชั่วคราวก็ต้องคือศีลต้องศีลต้องดีแต่ถ้าจะป้องกันแน่นอนเลยก็ต้องมีมรรคมรรคก็คือโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลป้องกันอบายภูมิแน่นอนอันนี้ป้องกันแล้วก็ไม่มีทางที่จะไปตกในอบายภูมิเพราะนั้นเราต้องปฏิบัติให้ได้คือข้อปฏิบัติการเข้ากรรมฐานจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าถ้าควบคุมจิตใจไม่ได้ยังเป็นทาสของกิเลสตัณหาอยู่นี่มันก็มีโอกาสพลาดแต่ว่ามันไปเกิดขึ้นกับพระผู้ใหญ่เท่านั้นเองก็ทำให้ชาวพุทธเกิดเรียกว่าวิกฤตศรัทธาไม่เข้าวัดเพราะว่าเบื่อการความประพฤติของพระภิกษุเนี่ยแต่ว่าขอทำความเข้าใจว่าถ้าโยมศรัทธาในพระศาสนาจะไปฝากความหวังไว้กับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งขอให้ยึดมั่นในหลักคำสอนหลักคำสอนไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงคือท่านทั้งหลายมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันจะต้องพบเจอกับความทุกข์พบเจอกับความพลัดพรากความสูญเสียความเสียใจความผิดหวังความเจ็บปวดหรือสุดท้ายก็พบกับความตายสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอาตมาเชื่อว่าไม่มีใครไม่อยากเจอความทุกข์ไม่อยากเจอความพลัดพรากความสูญเสียแต่ว่าสิ่งเหล่านี้น่ะในชีวิตของโยมเกิดมาอายุกัน50 60 70 ปีมันผ่านกันมาหมดแล้วถ้าเราสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักบุคคลอันเป็นที่รักได้ตายจากเราไปก็เกิดความเสียใจไม่ใช่เฉพาะบุคคลอันเป็นที่รักหรอกบางทีสัตว์เลี้ยงหมูหมาแมวที่เราเลี้ยงไว้มันตายจากไปบางคนเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะซึมเศร้าเลยสัตว์เลี้ยงตายหรือบางทีของที่เรารักมันหายมันแตกมันหักก็ทำให้เราเกิดความทุกข์สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อาตมาพูดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความพลาดพลาดความสูญเสียความเสียใจความผิดหวังความเจ็บปวดหรือแม้แต่ความตายเนี่ยถ้าเราไม่อยากเจอเนี่ยโยมมีทางเดียวโยมมีทางเดียวที่เราไม่อยากเจอก็คืออย่าเกิดโยมอย่าเกิดเพราะว่าถ้าโยมเกิดมาแล้วเนี่ยความทุกข์มันต้องมีความพลาดพลาดความเสียใจความสูญเสียความผิดหวังความเจ็บปวดหรือว่าความตายมันต้องเกิดแน่นอนโยมอย่าเกิดนี่ทำอย่างไรล่ะโยมทำอย่างไรมันถึงจะไม่เกิดทำอย่างไรถึงจะไม่เกิดก็ต้องทำกิเลสตัณหาที่อยู่ในใจเราเนี่ยให้มันหมดไปต้องทำกิเลสตัณหาในใจเราเนี่ยให้หมดไปเพราะว่าตัวนี้แหละมันเป็นตัวต้นเหตุของความเกิดของมนุษย์เราของสัตว์ต่างๆตราบใดถ้าเรายังไม่สามารถที่จะทำกิเลสของเราให้หมดไปจากจิตใจไม่สามารถที่จะทำตัณหาของเราให้หมดไปจากจิตใจเนี่ยเราก็จะต้องมันต้องเกิดต้องเกิดถ้าเราขนาดโสดาบันขนาดสกทาคามีก็ยังต้องเกิด
ขนาดเป็นอริยบุคคลแต่ว่าเป็นเครื่องรับประกันการันตีว่าจะไม่ตกในอบายภูมิถ้าไม่อยากเกิดเลยเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นอนาคามีเพราะตัดกามราคะได้เราก็ไม่เกิดนี่ทำยังไงล่ะโยมทำอย่างไรถึงกิเลสตัณหามันจะหมดไปจากจิตใจโยมก็ต้องแสวงหาปัญญาต้องมีปัญญาก่อนต้องมีปัญญามันถึงสามารถทำกิเลสตัณหาให้หมดไปจากจิตใจได้และทำอย่างไรล่ะโยมปัญญามันถึงจะมีปัญญามันถึงต้องเกิดโยมก็ต้องมีสติมีสมาธิมีสติมีสมาธิแล้วทำอย่างไรล่ะโยมถึงจะมีสติมีสมาธิก็ต้องเข้าปฏิบัติโดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานถ้าเป็นสมถะมันก็ยังจุดประสงค์ใหญ่ของการปฏิบัติสมถะก็เพื่อให้จิตมันสงบจากนิวรณ์ให้สงบแค่นิวรณ์จุดประสงค์แค่นั้นแต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะมีปัญญาพาตนให้บรรลุมรรคผลได้มันต้องวิปัสสนาเท่านั้นแต่เราก็เอาสมถะเป็นพื้นฐานจิตมันเข้มแข็งก็สามารถที่จะยกจิตเราเข้าสู่วิปัสสนาให้เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะนั้นต้นเหตุใหญ่ของการที่เกิดมาแล้วเราต้องเจอกับความทุกข์ความสูญเสียความพลาดพลาดความผิดหวังเนี่ยหรือแม้แต่ความตายเนี่ยมันก็ต้นเหตุมาจากมันมีเหตุมาจากการเกิดนี่ถ้าเราไม่อยากเจอสิ่งเหล่านี้ก็พยายามทำเหตุที่มันจะไม่เกิดเพราะว่าถ้าเกิดเหตุที่มันเกิดเพราะว่ามันมีกิเลสตัณหาทำอย่างไรถึงจะให้กิเลสตัณหามันหมดไปก็ต้องมีปัญญาทำอย่างไรถึงจะมีปัญญาก็ต้องมีสติมีสมาธิเมื่อมีสติมีสมาธิปัญญาก็เกิดจะทำอย่างไรถึงจะมีสติสมาธิก็ต้องปฏิบัติกรรมฐานรู้ให้จิตเราเนี่ยรู้ตามความเป็นจริงของโลกตามความเป็นจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้ให้เห็นตามที่พระองค์สอนอย่าไปเห็นสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามถ้าเรายังเห็นสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามกับพระองค์ตัดไว้เนี่ยหรือว่ายังไม่มีปัญญาแท้ยังไม่มีปัญญาที่จะทำให้เราหมดทำลายกิเลสออกไปจากจิตใจได้ปัญญาบางอย่างก็ยังไม่ถึงที่จะฆ่ากิเลสตัณหาได้แต่บางทีก็ทำให้สงบระงับได้ชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกับเอาหินไปทับหญ้าไม่สามารถที่จะเจริญงอกงามได้แต่ว่ามันยังไม่ตายถ้าเราเอาหินออกเมื่อไรหญ้าก็จะต้องเจริญงอกงามเหมือนเดิมเหมือนเดิมเพราะนั้นพวกฌานอย่างพวกฤาษีปฏิบัติหรือพวกที่เข้าฌานไปแล้วก็ตายไปเป็นพรหมเนี่ยกิเลสยังไม่หมดแต่ว่ากิเลสไม่สามารถที่จะแสดงฤทธิ์ได้เพราะว่าฌานกดอยู่แต่ถ้าฌานเสื่อมมาลายฌานหมดมาลายกิเลสก็คงฟุ้งเหมือนเดิมนั่นไม่ใช่จุดเป้าหมายหรือเป้าหมายที่เราชาวพุทธจะไปแค่นั้นต้องเลยไปกว่านั้นนี่ก็ทำความเข้าใจเนาะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระที่เมืองไทยเรานี่ก็เป็นน่าเป็นห่วงศรัทธาของญาติโยมเพราะนั้นต้องมั่นคงถ้าเราศรัทธาต่อพระรัตนตรัยเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นที่พึ่งให้ได้ต้องเข้าถึงให้ได้แต่การเข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเราสามารถเข้าถึงได้โดยเข้าถึงทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจการเข้าถึงทางกายเราก็นอบน้อมต่อพระพุทธรูปซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ให้เราระลึกนึกถึงเป็นรูปธรรมถ้าเป็นนามธรรมเราอาจจะระลึกไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าจะมีรูปร่างแบบไหนเราที่เรากราบพระพุทธรูปเราไม่ได้กราบหินเราไม่ได้กราบปูนเราไม่ได้กราบทองเหลืองทองแดงหรือแม้แต่ทองคำแต่เรากราบเป็นเหมือนเป็นตัวแทนไม่ใช่ตัวแทนมันเป็นตัวแทนไม่ได้แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ให้เราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเราสามารถที่จะแสดงออกหรือในพระธรรมเราก็ทุกวันนี้ก็บรรจุคำสอนเอาไว้ในพระไตรปิฎกหรือในไบลานเนี่ยเราก็ไม่เหยียบย่ำนี่คือการเข้าถึงทางกายไม่เหยียบย่ำให้ความเคารพคัมภีร์เอาไว้สูง
หนังสือธรรมะอย่าไปไว้ต่ำเอาไว้สูงนี่คือการเข้าถึงพระรัตนตรัยทางกายนะส่วนการเข้าถึงพระรัตนตรัยทางวาจาก็เปล่งวาจาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามิหรือเราบทสวดมนต์ที่เป็นการสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างเช่นอิติปิโสอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่าการเข้าถึงพระรัตนตรัยทางวาจาส่วนการเข้าถึงพระรัตนตรัยทางใจนะก็คือต้องปฏิบัติเราจิตเราจดจ่อดูลมหายใจเรียกว่าอานาปานสติที่จริตไหนก็สามารถปฏิบัติได้นะการเข้าถึงการบูชาพระรัตนตรัยโดยเฉพาะการบูชาพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามที่จะใครจะเอาดอกไม้มาถวายมาบูชาเอาของหอมมาถวายแต่พระองค์ไม่สรรเสริญไม่ได้ห้ามแต่ไม่สรรเสริญพระองค์ยกย่องการปฏิบัติถ้าคนไหนปฏิบัติโดยเฉพาะกรรมฐานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานแล้วพระองค์ถือว่านี่คือการบูชาพระองค์อย่างแท้จริงบูชาพระองค์อย่างแท้จริงจึงมีคำหนึ่งที่บอกว่าถ้าใครอยากจะเห็นพระพุทธองค์ก็ให้ปฏิบัติธรรมเพราะว่าผู้ปฏิบัติธรรมถ้าได้เห็นธรรมแล้วก็จะเห็นตถาคตผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมเรายกย่องของการปฏิบัตินั้นญาติโยมก็อย่าขาดเนาะอย่าขาดเพราะว่าเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงให้จิตใจเราสูงยกจิตใจของเราให้สูงเพราะนั้นอย่าไปคาดหวังบางทีพระเราเนี่ยเห็นห่มเหลืองเห็นหัวโล้นแล้วไม่ใช่ว่าจะหมดกิเลสไปนะไม่ใช่ห่มแล้วบางทีคนพูดไม่ถูกอะไรบวชแล้วกิเลสตัณหาไม่หมดเลยหรืออะไรบางทีมันก็เหมือนนักมวยทุกคนถ้าไปเข้าค่ายมวยเนี่ยจุดมุ่งหมายก็คือเป็นแชมป์โลกโยมดูไหมล่ะค่ายมวยไม่ใช่ว่ามีแชมป์โลกทุกค่ายหรือว่าเป็นแชมป์โลกทุกคนต้องได้แชมป์ไม่ได้แชมป์บางทีต่อยแล้วมันแพ้มากกว่าที่จะชนะก็ไม่สามารถที่จะไปจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ได้ไปไม่ถึงแชมป์พระก็เหมือนกันอาตมาเชื่อว่าเวลาบวชเข้ามาเนี่ยจะบวชด้วยศรัทธาหรือจะบวชด้วยอะไรก็ตามแต่เข้ามาปฏิบัติก็คิดว่าน่าจะมีศรัทธาเป็นหลักถ้างั้นไม่อยู่ถึงขนาด40-50 พรรษาได้แต่ว่าก็ไปไม่ถึงดวงดาวไปไม่ถึงแชมป์พ่ายแพ้ไปก็ขอให้ญาติโยมได้ไม่ต้องไปเข็ดแล้วก็เข้าวัดตามปกติทำหน้าที่ของเราเพราะว่าพระพุทธองค์ไม่ได้ฝากศาสนาไว้กับภิกษุอย่างเดียวท่านฝากศาสนาไว้กับภิกษุณีแต่สมัยนี้ก็ไม่มีก็ยังมีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งโยมก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่จะต้องช่วยกันทนุบำรุงส่งเสริมสนับสนุนพระศาสนาของเราให้ยั่งยืนต่อไปถ้าพี่ใหญ่คือพระภิกษุพลาดพลั้งเราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ทำหน้าที่ของเราไม่ต้องทำอะไรมากโยมก็ปฏิบัติธรรมนั่นแหละเดี๋ยวมันจะเข้าใจโลกเองไอ้ส่วนที่เขาทำก็เป็นกรรมของตัวเองกรรมของตัวเองแต่ก็เป็นห่วงวิกฤตศรัทธาอยู่ก็ขอให้โยมยึดมั่นในพระรัตนตรัยยึดมั่นในพระพุทธในพระธรรมแล้วก็ในพระสงฆ์ในที่นี้ที่จะนับเป็นหนึ่งในรัตนะต้องเป็นอริยสงฆ์เท่านั้นก็พยายามกันต่อไปญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาพรรณนามาซะยาวเลยแต่จริงๆตั้งใจจะพูดถึงเรื่องมารวันนี้โยมมารสิ่งที่มาล้างผลาญความดีเนี่ยปกติญาติโยมทุกท่านเนี่ยอาตมาเชื่อโดยเฉพาะผู้ที่จะเข้ามาฟังหลักธรรมในคำบรรยายหรือว่าประสบการณ์ที่ผู้บรรยายได้ประสบการณ์มาแล้วมาเล่ามากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความรู้ความเข้าใจหรือถ้าเกิดบางท่านปฏิบัติไปแล้วมันตรงกับสถานการณ์ตรงกับเหตุการณ์ที่ผู้ที่มาบรรยายหลายๆท่าน
พบเจอเราก็จะได้รู้ว่าเราเดินมาถึงไหนแล้วเนี่ยสมมุติเอาว่านิพพานอยู่ซานฟรานนะเราเดินทางกันไปนะถ้าบางคนไปถึงเบอร์เกอร์ฟิลไปถึงเฟสโนถ้าไปพูดสถานที่ผ่านตรงนี้มาแล้วถ้าคนที่เขาเคยปฏิบัติเขาก็จะพูดถูกพอเราเดินทางไปถึงเราก็จะได้รู้ว่าเราปฏิบัติมาถึงนี่แล้วยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางจะต้องเดินทางกันต่อไปนะเพราะนั้นญาติโยมก็ได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์นะจะมาฟังนี่มีแม่ชีท่านก็บรรยายได้ดีมากนะเล่าประสบการณ์หรือพระบางท่านที่เล่าประสบการณ์แต่สำหรับอาตมาเองก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ถึงขนาดนั้นก็แต่ว่าก็จะพูดในเรื่องของปริยัติก็ซึ่งมีความสำคัญถ้าเราเรียนปริยัติจนเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัติแล้วก็จะได้ปฏิเวทและผลของการปฏิบัติก็จะได้ดื่มด่ำจะได้ชิมลิ้มรสของลิ้มรสของพระธรรมอย่างแท้จริงอาตมาเชื่อว่าหลายคนก็ต้องการเป็นคนดีกันแต่บางทีมันไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางมันมีสิ่งมาขัดขวางมีอุปสรรคโดยเฉพาะการที่เราจะบรรลุความดีเนี่ยอุปสรรคมากมายอุปสรรคมากมายไม่ใช่ของง่ายๆบางท่านมีวาสนาบารมีก็ทำให้การปฏิบัติมีทุนเดิมมาก็ทำให้ง่ายแต่บางคนก็ยากบางคนธรรมของเจ้าจึงมีกล่าวไว้เดี๋ยววันหลังจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังบางทีปฏิบัติง่ายบรรลุง่ายบางทีปฏิบัติยากบรรลุบรรลุบรรลุง่ายหรือบางทีปฏิบัติยากบรรลุยากอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีบรรยายอยู่อยากเป็นคนดีแต่ว่าบางทีเราไม่ถึงจุดหมายปลายทางเพราะว่ามันมีมารมาขัดขวางดังนั้นมารในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันก็คือหมายถึงอุปสรรคที่จะมาขัดขวางการบรรลุธรรมของเรามีทั้งหมด5ประการญาติโยมก็คงเคยฟังท่านอื่นมาบรรยายแล้วแต่เราก็ฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆก็เป็นการกระตุ้นเตือนเป็นการฟังซ้ำ2ซ้ำ3ซ้ำ4ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นประการแรกเลยญาติโยมทั้งหลายที่เราจะเจอก็คือกิเลสมารมันจะมี5อย่างนะมีกิเลสมารมีขันธมารมีอภิสังขารมารมีเทวปุตมารแล้วก็มัจจุมารโดยเฉพาะประการที่1เนี่ยกิเลสมารเนี่ยโยมตัวร้ายตัวร้ายที่เราจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่หาทางออกกันไม่ได้อยู่เนี่ยก็เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นหลักมันอยู่ในจิตใจเราตราบใดถ้าเราไม่สามารถขจัดมันออกไปได้มันก็จะเป็นเหตุให้เราเกิดใหม่เกิดใหม่ก็ต้องมาพบมาเจอความทุกข์ความพลาดพลาดความตายนี่แหละนี่เราก็เป็นสาเหตุใหญ่เลยที่เราจะต้องกำจัดมันให้ได้กำจัดมันให้มันหมดเชื้อให้หมดเชื้อที่จะเกิดการที่จะหมดเชื้อที่จะเกิดใหม่เนี่ยขนาดโสดาบันก็ยังทำไม่ได้นะแต่ว่าก็มีเป้าหมายชัดเจนแล้วไม่เกิน7ไม่เกิน7ชาติถ้าเป็นสกทาคามีก็ไม่เกิน3ชาติแต่ถ้าจะให้แน่นอนเลยต้องถึงอนาคามีเนี่ยไม่ธรรมดานะโยมนะกิเลสมันเนี่ยขนาดมรรคผลยังปราบได้ยังไม่สิ้นเลยโดยเฉพาะกามราคะกับปฏิฆะเนี่ยจะต้องถึงระดับอนาคามีนะตอนนี้ดับกิเลสตัวใหญ่ต้นเหตุของการเกิดเลยจะไม่กลับมาเกิดแล้วถ้ายังไม่บรรลุนิพพานก็จะต้องไปอยู่ที่สุทธาวาสภูมิ5หรือว่าพรหมสุทธาวาสภูมิ5ตั้งแต่ชั้นวิหาตปาสุทัสสาสุทัสเสียกนิษฐาอันนั้นจะบรรลุในชั้นใดชั้นหนึ่งไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วอันนั้นเป็นการันตีเป็นเครื่องรับรองว่าเพราะนั้นอนาคามีเป็นเครื่องรับรองของการไม่เกิดเป็นการไม่กลับมาเกิดใหม่ที่เราจะทำอย่างไรละไอ้กิเลสที่มันอยู่ถือว่าเป็นมารเนี่ยเหมือนญาติโยมเนี่ยบางทีอยากจะมาปฏิบัติธรรมนะบางทีก็มาเจอไอ้กิเลสมารขึ้นมาทำให้เป็นอุปสรรคมาขัดขวางไม่ให้เราบรรลุความดีเช่น
เวลาเราปฏิบัติแล้วมันบางทีพอจิตนิ่งๆไงพวกนี้มันจะมากวนแล้วเพราะนั้นเวลาคนที่มีอดีตที่ไม่ดีเวลาปฏิบัติแล้วมันจะผุดมาขณะที่ปฏิบัติไปนึกถึงในสิ่งที่ไม่ดีนี่นั้นพุทธเจ้าจึงเน้นนักเน้นหนาว่าไม่นึกถึงอดีตแต่ว่าอย่างที่ว่านั่นแหละอดีตเนี่ยมันกลับมาทำร้ายเราได้ตลอดได้มากมายอนาคตก็ยังไม่เท่าไหร่นะอดีตแต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันนะอดีตบางคนเกิดมา70 ปีอดีตก็มีนะประมาณ70 ปีนี่แหละนั่นถ้าเราไปนึกถึงมันก็มาขัดขวางนะมาขัดขวางความฟุ้งซ่านทำให้เราไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมหรือก้าวต่อไปได้นะเพราะฉะนั้นกิเลสนะกิเลสมารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือความโลภความโกรธความหลงนี่แหละแต่โดยเฉพาะพี่ใหญ่ก็คือโมหะเนี่ยนะโลภะโทสะโมหะเนี่ยถ้าไม่มีโมหะโลภะโทสะก็ไม่เกิดเหมือนที่อาตมาเคยอุปมาให้ฟังว่าถ้าใครเคยเป็นหูดเนี่ยญาติโยมอยู่ในเมืองอาจจะไม่เคยได้ยินหรืออาจจะไม่เคยเห็นนะเมื่อก่อนนี้เรามีความเข้าใจกันสมัยอาตมาเด็กๆเนี่ยบางทีเราก็เคยเห็นแต่ไม่เคยเป็นนะเคยเห็นเขาบอกถ้าใครโดนเลือดปลาไหลแล้วเนี่ยไม่ล้างให้สะอาดมันจะทำให้เป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นหูดเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดขึ้นตุ่มแรกเนี่ยถ้าเราไม่รีบรักษาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีลูกเกิดตามมาเต็มเลยเวลาจะฆ่าจะรักษาให้มันหายเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปรักษาไอ้ที่ไม่เกิดทีหลังนะที่เราเรียกว่าลูกมันนะเรารักษาเม็ดที่มันเกิดอันแรกอันเดียวที่เราเรียกว่าแม่มันนะพอรักษาตัวนั้นหายแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นหายตามเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกับโลภะโทสะเนี่ยบางทีเราระงับไม่ได้ที่เราต้องระงับไอ้โมหะในความหลงเนี่ยทีนี้โมหะนี่มันทำลายยากต้องปัญญาเท่านั้นไอ้โลภะมันยังสามารถบางทีเรามีศีลมีอะไรก็ยังสามารถป้องกันได้เรามีสมาธิก็สามารถป้องกันได้แต่ถ้ายังไม่ถึงมีปัญญาแล้วเนี่ยมันยังทำลายไม่ได้นั้นโลภะโทสะโมหะมันจะมาขัดขวางการบรรลุธรรมของเราหรือการบรรลุความดีของเราอย่างเช่นเวลาสมมติว่าเราอยากจะบริจาคทานสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันยังมีโลภะความหวงแหนอยู่เนี่ยมันก็บริจาคไม่ได้นะแต่ว่าในกรณีของคนที่เรียกว่าไม่ได้มีความเข้าใจในศาสนานะแต่บางคนอย่างท่านทั้งหลายอยู่ในกลุ่มวิปัสสนาบางทีเราอยากทำนะแต่บางทีเราก็อาจจะไม่มีปัจจัยเพียงพอหรือเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปัจจัยไปทำอย่างอื่นก็เจียดได้บ้างเจียดมาทำบุญแต่สำหรับคนที่มีความเห็นผิดนะมีความหวงแหนมีความตนีอยู่เนี่ยอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะบริจาคได้นะอันนี้ก็เรียกว่ามันมีโลภะเข้ามากวนมาห้ามนะเหมือนที่เอ่อเราอุปมาเป็นนามธรรมว่าบางทีเราอยากจะให้หรืออยากจะทำความดีเนี่ยมันบอกใจหนึ่งก็บอกอย่าไปให้เหมือนบางทีเวลาเรานอนอยู่เนี่ยเช้ามืดเนี่ยโอ้บางทีไม่อยากลุกไอ้ฝ่ายดำก็บอกว่าลุกไปทำไมนอนต่อไอ้ฝ่ายขาวก็บอกลุกไปทำความดีเนี่ยมันก็จะต้องชั่งใจกันเราจะมีฝ่ายไหนมากถ้าเรามีฝ่ายดำก็พ่ายแพ้นะไม่ลุกแต่ถ้าเรามีฝ่ายขาวมากเราก็สามารถที่จะลุกมาทำความดีตอนเช้าได้หรือเจอสถานการณ์ใดก็ตามมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มาขัดขวางให้เราชั่งใจไม่ตัดสินใจเลยเนี่ยนะครับตัวนั้นเรียกว่าตัวมารเรียกว่ากิเลสมารที่จะมาคอยขัดขวางไม่ให้เราบรรลุความดีเหมือนสิ่งที่จะมาขัดขวางไม่ให้จิตบรรลุความดีในชื่อของกิเลสก็คืออ่านิวรณ์ห้าใช่ไหมตั้งแต่กามฉันทะความยินดีพอใจ
รักใคร่ในกามคุณทั้งห้าพยาบาทปฏิบัติไปจิตมันไปนึกถึงคนที่เคยทำให้เราทุกข์เคยทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยแล้วก็มีความอาฆาตพยาบาทกามฉันทะหรือก็อ่าความอาฆาตพยาบาททีก็ปฏิบัติไปปรากฏว่ามีถีนมิทะง่วงเหงาเฮานอนมีความง่วงเหงาเฮานอนจิตมันหดหู่จิตมันไม่เบิกบานจิตมันไม่แจ่มใสเหมือนมีสิ่งใดมาครอบอยู่มันครอบแต่ถ้าปฏิบัติธรรมจิตดีๆนะโยมนะไอ้ความง่วงเนี่ยมันเหมือนกับเงาดำเลยนะเหมือนกับเมฆโยมนึกถึงเวลาเราอยู่เมืองไทยฝนมันจะตกเนี่ยมันตกหนักๆมันจะมีเมฆดำมาคลุมเลยคล้ายๆอย่างนั้นเลยนั้นปฏิบัติเวลาปฏิบัติแล้วไอ้ความง่วงเนี่ยมันเกิดขึ้นมันก็มาขัดขวางให้เราไม่สามารถที่จะบรรลุความดีได้มาปิดกั้นเหมือนกับเขื่อนมันปิดกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลนิวรณ์มันก็มาปิดกั้นใจเราไม่ให้ใจเราได้บรรลุความดีถูกครอบงำถูกกิเลสครอบงำหรือปฏิบัติไปเกิดความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะถ้าเรามีสมาธิคือจิตมันแน่วแน่เป็นหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้จะไม่เกิดมันกำจัดได้แต่มันไม่กำจัดได้อย่างเด็ดขาดเนี่ยวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยเนี่ยมันต้องถึงระดับโสดาบันถึงจะละได้ไอ้ความความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยเนี่ยคนที่เป็นโสดาบันแล้วจะไม่เคลือบแคลงแล้วเชื่อมั่นเลยเชื่อมั่นต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรียกว่าศรัทธาแน่นแฟ้นเลยละแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมได้สมาธิแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะระงับมันได้แต่ยังไม่เด็ดขาดเนี่ยยังไม่เด็ดขาดแล้วก็ความฟุ้งซ่านและรำคาญอุทธาจักกุกุจจะอีกตัวหนึ่งอุทธาจักกุกุจจะเนี่ยถ้าเรามีสมาธิแล้วเนี่ยเราจะไม่ฟุ้งซ่านแต่ว่ายังตัดไม่ได้นะตัดความฟุ้งซ่านไม่ได้โน่นที่จะตัดความฟุ้งซ่านได้นนโยมถึงพระอรหันต์เลยนะพระอรหันต์ถึงจะทำลายตัวนี้ได้เพราะว่าโสดาบันก็ทำลายได้แค่3อย่างสักกายทิฏฐิความเห็นเป็นตัวตนวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยศีลพัตตปรามาสความยึดมั่นในศีลพจน์มันทำลายได้เด็ดขาดนะแต่ยังทำลายกิเลสตัวอื่นจะไม่ได้ถ้าเราปฏิบัติไปจนถึงสกิทาคามีก็ทำลายกิเลสได้เหมือนกับโสดาบันแต่ทำราคะโทสะโมหะให้มันเบาบางจะมีโทสะก็ไม่รุนแรงแต่ก็ยังตัดไม่ได้ยังโกรธอยู่หรือว่าไม่พอใจอยู่บางทีอาจจะไม่ถึงโกรธแต่ว่าเกิดความไม่พอใจเรียกว่าปฏิฆะเนี่ยความไม่พอใจความขุ่นเคืองหรือว่าน้อยอกน้อยใจอันนี้ยังตัดไม่ได้จะทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางส่วนพระอนาคามีนี่ละได้เหมือนกับโสดาบันละได้เหมือนกับสกิทาคามีแต่ว่าละกิเลสเพิ่มได้อีก2ตัวนอกจากสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสแล้วก็เพิ่มกามราคะกับปฏิฆะเข้าไปก็เป็นอนาคามีอันนี้ตัดการเกิดเลยไม่กลับมาเกิดแล้วส่วนที่จะทำลายได้สิ้นก็ต้องใช้มรรคผลของอรหันต์เท่านั้นกิเลสอีก5ตัวรูปราคะอรูปราคะมานะความถือตัวอุทธัจจะความฟุ้งซ่านแล้วก็อวิชชาทำลายเกลี้ยงเลยเป็นหลักประกันเลยว่าบริสุทธิ์ผุดพองไม่กลับมาเกิดใหม่แล้วเนี่ยเพราะนั้นเวลาเราปฏิบัติไปมันจะเกิดเนี่ยมันมาขัดขวางไงโยมกิเลสอย่างนิวรณ์เนี่ยบางทีธรรมดาไม่ง่วงพอนั่งสมาธิแล้วง่วงเลยมันเป็นนักเรียนนะเวลาเรียนหนังสือแล้วจะอ่านหนังสือง่วงเหมือนมันมาขัดขวางถ้าเราต่อสู้มันไม่ไหวก็พ่ายแพ้มันไปนะเพราะนั้นกิเลสตัวแรกนี่แหละกิเลสตัวแรกก็คือกิเลสมารที่มันจะทำให้เราขัดขวางความดีทำให้สัตว์ถึงความพินาศตัวเนี้ย
เหมือนกับที่กำลังเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันนี่แหละนะเพราะว่ามีตัวนี้มาขัดขวางความมุ่งมั่นของบุคคลที่เป็นข่าวเนี่ยนะทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามไปสู่ความพ้นทุกข์นั่นแหละแต่บางทีมันพ่ายแพ้พ่ายแพ้ต่อกิเลสมารก็เลยต้องยอมสยบยอมสยบเป็นทาสของมันต่อไปแต่ยังไม่เพียงพอยังจะต้องพาเราไปสู่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอีกเสียเวลาในการเดินทางที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์ถ้าอย่างน้อยเราเกิดเป็นมนุษย์มันก็จะได้ทำต่อได้ถ้าพลาดพลั้งไปตกในอบายเสียเวลาเสียเวลาก็จะทำให้เราไม่สามารถจะก้าวเดินขยับไปหาความพ้นทุกข์ได้นั้นกิเลสมารจึงเป็นตัวมาขัดขวางอย่างหนึ่งต่อมาขันธมารโยมก็ขันธ์ห้าเรานี่แหละขันธ์ห้าเราแต่อยากจะทำนะแต่ร่างกายมันไม่ไหวร่างกายมันไม่ไหวเจ็บตรงโน้นปวดตรงนี้เขามีปฏิบัติธรรมตอนนั้นโอ้ไปไม่ไหวนั่งนานไม่ได้ตรงนั้นมันเจ็บตรงนี้มันปวดนะก็ร่างกายเราเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติต่อการบรรลุธรรมของเราบางคนอยากจะไปปฏิบัติธรรมไปไม่ได้นอนติดเตียงซะแล้วแต่ใจอยากไปอยากทำหมดโอกาสแล้วแต่ถึงขั้นนอนติดเตียงเนี่ยก็หมดโอกาสดังนั้นญาติโยมหลายๆท่านที่อยู่ในห้องวิปัสสนานี่โชคดีเรายังไม่ไปนอนติดเตียงยังไม่นอนให้คนอื่นมาดูแลเราไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสามารถที่จะยกขายกมือยกแขนสามารถที่จะนั่งได้แม้นอาจจะไม่เป็นเวลานานการปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมมันก็แม้แต่เราไปเห็นอะไรได้ยินอะไรเนี่ยเรากลับมาพิจารณามันก็สามารถบรรลุธรรมได้นะคนสมัยก่อนเขาบรรลุธรรมเนี่ยเขาไม่ได้บรรลุตอนนั่งสมาธิกันนะบางทีบรรลุธรรมตอนที่เห็นแล้วก็พิจารณาเห็นแล้วพิจารณาเช่นเห็นซากศพแล้วพิจารณาหรือพระบางรูปในศาสนาตามที่ทราบมาเนี่ยบรรลุธรรมตอนปรงผมก็มีโอ้ผมนี้มันน่าเกลียดเนาะออกมาจากตัวแล้วเนี่ยมันน่าเกลียดเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจถ้ามาอยู่กับตัวก็ยังพอดูพองามไม่ต้องมากถ้าโยมเวลาโยมไปทานอาหารนะโดยเฉพาะไปทานอาหารนอกบ้านเราเนี่ยถ้าไปเจอผมมันอยู่ในอาหารมันก็เกิดความรังเกียจแล้วบางคนไม่เอาเลยถ้าไปอยู่ในร้านอาหารที่เราไปจะกินเนี่ยโอ้เราคอมเพลนเลยคืนเลยเนี่ยทำยังไงผมร่วงเนี่ยสกปรกคือของร้านก็ต้องรับผิดชอบไปมันสวยกับที่เนี่ยบางคนพิจารณาอย่างนี้ก็ได้แต่เจออะไรเนี่ยโยมพยายามเห็นให้มันเป็นธรรมะเพราะนั้นการจะบรรลุธรรมเนี่ยก็ไม่ได้ต้องบรรลุแค่เวลาเรานั่งสมาธิเท่านั้นอยู่ที่การพิจารณาก็เป็นอุบายที่จะทำให้เราเกิดเกิดบรรลุธรรมได้หรือเข้าใจธรรมได้เห็นอสุภะเห็นบางทีเห็นขอทานเห็นคนพิการเนี่ยโยมมันนึกได้เท่านั้นแหละน้อมเอามาให้เป็นธรรมะให้ได้โอ้เราโชคดีเนาะเราไม่พิการแบบนั้นเราโชคดีเนาะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเป็นไปที่ไหนมาไปเจอโฮมเลสนั่งแต่งตัวขมุกขมัวมอมแมมอะไรต่างๆเลยเราก็มานึกถึงว่าชีวิตเราโชคดีเราไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาเป็นธรรมะได้คือมองมันการมองเนี่ยมันมีสองแง่นะมีสองแง่เหรียญก็จะมีสองด้านแล้วแต่ว่าเราจะดูด้านไหนของมันวันนี้ก็ให้เข้าใจบางทีร่างกายสังขารเราก็เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหลายท่านอยากจะปฏิบัติหลายท่านมีกรรมฐานที่โน่นที่นี่ก็อยากจะเข้ากรรมฐานแต่ว่าไปไม่ไหวออกไปแล้วโรคมันกำเริบร้อนมากโอ้ไม่ได้หนาวมากไม่ได้นั่งนานไม่ได้ไม่ไหวแล้วแข้งขาหลายท่านที่อยู่ในกลุ่มวิปัสสนาที่อายุยังน้อยๆอายุมากๆเนี่ยถือว่าท่านทั้งหลายนี่โชคดีมีความรู้ความเข้าใจในธรรมะ
สามารถที่จะมาปฏิบัติตอนที่ร่างกายยังไหวอยู่นะหลายท่านที่อายุมากก็อาจจะปฏิบัติมานานแล้วแต่พอถึงขนาดนี้มันไม่ไหวอายุมัน70อายุมันจะ80แล้วเนี่ยเพราะนั้นขันธมารเนี่ยก็คือเบญจขันธ์เรานี่แหละมันก็เป็นตัวขัดขวางความดีอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่โดยเฉพาะเป็นทุกข์ใหญ่ทุกข์รวบยอดเลยตัวเรานี่นะโยมสังเกตดูสิบริหารร่างกายเราเนี่ยโดยเฉพาะรูปใช่ไหมที่ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เนี่ยตั้งแต่ตื่นยันหลับนะโยมนะตื่นมาเนี่ยอันดับแรกก็จะต้องล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำชำระร่างกายของเราก่อนถ้าเราไม่อาบน้ำสัก7 วันถ้าเป็นเดือนเนี่ยร่างกายที่เราเห็นว่าสวยว่าหอมก็กลายเป็นของเป็นปฏิกูลไปนะแล้วก็บริหารเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ต้องดูแลเรื่องของความหิวอีกแล้วต้องเข้าครัวเพราะนั้นครัวที่ทุกคนจึงมีโรงพยาบาลรักษาโรคหิวเพราะโรคหิวนี่เป็นโรคที่รักษาไม่หายดังนั้นครัวก็เหมือนโรงพยาบาลรักษาโรคหิวที่คัจฉาปรมาโลคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งรักษาไม่หายปวดหัวกินทาลานอร์กินพาราเซตามอลเนี่ยหายกินแอสไพรินหายแต่ว่าถ้าโรคหิวนี่รักษาได้แค่6 ชั่วโมงเช้ามาเราทานข้าวต้มทานอาหารไปแล้วทานขนมปังทานกาแฟแล้วเดี๋ยวเที่ยงหิวแล้วเราก็รักษากันไปตอนที่หิว3 เวลานะโยม3 เวลาเย็นถึงเย็นหิวอีกแล้ววันหนึ่งตอนรักษาต้องกินยาสามเวลายาในที่นี้ก็คืออาหารเนี่ยเห็นไหมมันเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมต่อการปฏิบัติของเราสำหรับขันธมารต้องบริหารให้ดีเดี๋ยวนี้เราจากตามทำงานมาเยอะแล้วนะเราก็ต้องมาดูแลสุขภาพบางคนเวลาเป็นหนุ่มเป็นสาวกำลังแข็งแรงอยู่นะไม่ดูแลสุขภาพหาแต่เงินพอได้เงินมาพอแก่ตัวมาก็เอาเงินที่ทำงานมารักษาสุขภาพก็ไม่ทันแล้วไม่ไหวแล้วเพราะนั้นก็ต้องดูแลควบคู่กันไปถ้าร่างกายมันไม่ไหวเนี่ยมันปิดเลยหมดเลยนะมันปิดหมดเลยทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเป็นนั่นปวดนี่ในกระเป๋าที่เราถือมีแต่ยาลดความดันยาเบาหวานยาแก้ไขมันอะไรเต็มไปหมดเพราะนั้นต้องดูแลสุขภาพไปดีดังนั้นสุขภาพหรือขันธ์ห้าจึงเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งที่จะทำลายหรือว่ามาขัดขวางไม่ให้เราบรรลุความดีข้อนี้สำคัญนั่นก็ขอให้เราดูแลขันธมารให้ดีเพราะเอาสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละเราอย่าไปยึดมั่นมันเอามันข้ามฟากให้ได้ร่างกายเราก็เหมือนกับเรือเหมือนกับรถที่จะพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางเราดูแลมันก็พาเราไปดีแต่ว่าเราก็ไม่ติดเหมือนเวลาเราจะข้ามฝั่งเรานั่งเรือไปใช้เรือเป็นพาหนะที่จะพาเราข้ามฝั่งพอถึงฝั่งแล้วก็คงไม่มีใครจะแบกเรือไปด้วยในที่สุดมันก็ต้องทิ้งไว้ในท่าเหมือนกันร่างกายเรานะช่วงที่มีชีวิตอยู่เราจะต้องดูแลมันเพื่อที่จะอาศัยร่างกายพิจารณาจริงๆร่างกายของเราเนี่ยพิจารณาธรรมะได้เยอะเปรียบเทียบก็ได้เมื่อตอนที่เราเป็นสาวเป็นหนุ่มกันเนี่ยมันแข็งแรงไปหมดเหมือนว่าเราจะไม่เป็นอะไรเลยอะยานี่มองไม่เห็นเลยมันอยู่ตรงไหนไม่สนใจมันแต่พอแก่ตัวขึ้นมาเนี่ยรู้จักหมดยาชนิดนี้รู้จักหมดแต่สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่เราไม่ต้องการมันเหมือนเวลาบ้านเราถ้าไม่มีหนูก็ไม่นึกถึงแมวไงหรือว่าถ้าเราปรุงอาหารถ้ามันไม่จืดก็ไม่นึกถึงเกลือไม่นึกถึงน้ำปลาเนี่ยฉะนั้นเราก็เอาร่างกายของเรานี่แหละมาพิจารณามันทรุดโทรมมันผ่านมา70 ปีแล้วเนี่ยเรารู้เลยใช่ไหมอันนี้มันหย่อนอันนี้มันยานอันนี้มันเสื่อม
ตาก็ดีหูก็ดีเกิดความเปลี่ยนแปลงทางศีรษะผมดำผมงอกผมอะไรก็ตามมาอาเจ็บโน่นปวดนี่เมื่อก่อนไม่อย่างนี้นะเดินขนาดนี้สบายเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เอาสิ่งเหล่านี้ที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาเป็นอุปกรณ์ในการที่จะข้ามฟากแต่สุดท้ายก็ต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปแต่สิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละยึดมั่นไม่ได้ยึดมั่นเราจะทุกข์เพราะมันนะก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ ก็คงไม่จบนะโยมนะเดี๋ยวขอเป็นวันจันทร์จันทร์ที่20จันทร์ที่2928อาตมาจะมาบรรยายต่อบรรยายเรื่องของอภิสังขารมารจะบรรยายในเรื่องของเทวปุตรมารแล้วก็มาบรรยายเรื่องของมัจจุมารคือความตายนะวันนี้ก็คงจะหยุดแค่ขันธมารบรรยายได้สองมารก็คือกิเลสมารกับขันธมาร ก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามในตอนต่อไปเนาะนั่นหัวข้อในวันนี้ก็คือมารห้านะมารห้าแต่ว่าบรรยายได้แค่สองมารเองเอาละสำหรับการบรรยายธรรมในเรื่องของมารห้าแต่ว่าได้แค่สองมารวันนี้ก็ขอยุติก่อนขอให้ท่านติดตามในครั้งต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของอีกสามมารคืออภิสังขารมารเทวปุตรมารแล้วก็มัจจุมารในตอนต่อไป นะก็จะขอยุติการบรรยายแค่นี้ต่อไปแล้วก็มาพิจารณาให้จิตมันได้มีงานทำให้จิตมันอยู่เกาะอยู่กับลมหายใจให้จิตมันดูการพองยุบพองท้องหรือจะทำอะไรก็ได้หรือจะอยู่ในคำบริกรรมก็แล้วแต่โยมที่โยมมีความถนัดมีความช่ำชองมีความชำนาญในเรื่องของวิธีการที่จะทำให้จิตมันนิ่ง ก็ขอให้ปฏิบัติไปจนกว่าจะได้เวลาแล้วอาตมาก็จะได้พาท่านทั้งหลายกรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นลำดับสุดท้ายต่อไป
ตั้งสติให้ดีสูดลมหายใจลึกๆยาวๆย้ายจิตย้ายความรู้สึกจากฐานที่โยมกำหนดไม่ว่าจะเป็นฐานไหนก็ตามเนาะเอามาไว้อยู่ที่ลิ้นปี่เอาจิตไว้ที่ลิ้นปี่อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอะหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวโลโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอะหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทและการเบียดเบียนอะหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดย้ายจิตย้ายความรู้สึกจากลิ้นปี่ไปอยู่ที่หน้าผากแผ่ไปยังสรรพสัตว์ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายของเราตอนนี้ก็หลายๆที่เดือดร้อนน้ำท่วมบางที่ก็เกิดสงครามตายกันเป็น50,000 60,000แผ่ให้สรรพสัตว์ได้มีจิตใจที่ดีขึ้นไม่ไปเบียดเบียนกันสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราผู้ช้าที่เกิดเป็นอันทช้าที่เกิดเป็นสังเสทช้าที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับอกุศลผลบุญให้ทั่วทุกตัวสัตว์เทินย้ายจิตจากหน้าผากไปอยู่ที่มือขวาค่อยๆยกมือขวาเอาสติกำกับการเคลื่อนไหวของมือขวาย้ายจิตจากมือขวามาอยู่ที่มือซ้ายเอาสติควบคุมมือซ้ายให้การเคลื่อนไหวของเราอยู่ในความดูแลของสติเสร็จแล้วก็เอาสติไว้ที่ตาค่อยๆลืมตาค่อยๆขยับขยายเปลี่ยนอิริยาบถเดี๋ยวเรากล่าวคำอุทิศอีกครั้งหนึ่งขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในครั้งนี้จงมาเป็นภาระเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเกิดสติปัญญาญาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์พบสันติสุขคือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านสาธุวันนี้อาตมาได้นำเกริ่นหลายๆเรื่องดังสถานการณ์ของพระเราด้วยแล้วก็พูดถึงเรื่องสิ่งที่จะมาขัดขวางไม่ให้จิตเราบรรลุความดีด้วยนะก็คือเรื่องของมารห้าแต่ว่าเราบรรยายได้แค่สองมารคือกิเลสมารแล้วก็ขันธมารเพราะนั้นต้องรักษาจิตของเราให้ดีจิตที่เป็นเพราะเราเวลาเราทุกข์มันทุกข์ที่ใจเราหรือทุกข์ที่จิตเรานั้นเราจะปล่อยจิตให้ไปอยู่ในเวลาคือเวลาเรามี3เวลาคือก็คืออดีตการเวลาก็คือการนะขอไก่และสระอานอลิงเนี่ยการหรือเวลาเนี่ยมันมีอดีตการมีปัจจุบันการมีอนาคตการเนี่ยเพราะนั้นเอาจิตอยู่ที่ปัจจุบันการถ้าเราเอาจิตไว้ปัจจุบันการแล้วเนี่ยเราจะไม่ทุกข์ถ้าเราปล่อยจิตเราให้ไปอยู่ในอดีตการผ่านมาหรือว่าอนาคตการที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรากังวลเกิดความทุกข์ได้เพราะนั้นรักษาจิตของเราให้อยู่ปัจจุบันการให้ได้นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคราวหน้าเราจะบรรยายต่ออีก3 มารให้จบวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งเห็นจริงในโลกุตตรธรรมคือมรรคผลนิพพานแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยการปฏิบัติงอกงามไพบูลย์ในสัมมาปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากอุปสรรคที่จะมาขัดขวางความดีของเราขอให้ปลอดภัยทุกคนขอเจริญพร